บางครั้งการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตไม่ใช่การได้มาแต่คือการยอมปล่อยคืนหนึ่งเจ้าชายผู้มีพร้อมทุกอย่างกลับเลือกออกเดินทางจากพระราชวังเพียงลำพังในความมืดไม่มีใครรู้ว่าการเดินทางในคืนนั้นจะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลและนี่คือเรื่องราวของคืนแห่งการออกบวชชีวิตของพระพุทธเจ้าตอนที่2คืนแห่งการออกบวชความเงียบที่ดังที่สุดในหัวใจหลังจากได้เห็นคนแก่คนป่วยคนตายและนักบวชหัวใจของเจ้าชายสิทธัตถะก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแม้พระองค์จะกลับมาใช้ชีวิตในวังดังเดิมเสียงดนตรีก็ไม่ไพเราะเหมือนก่อนอาหารเลิศรสก็ไม่ทำให้สุขใจงานรื่นเริงกลับดูว่างเปล่าเพราะในหัวใจของพระองค์มีคำถามหนึ่งดังก้องอยู่เสมอมนุษย์จะพ้นทุกข์ได้อย่างไรวันที่พระราหุลประสูติไม่นานหลังจากนั้นพระนางพิมพาให้กำเนิดพระโอรสองค์น้อยผู้คนทั้งวังต่างยินดีอย่างยิ่งพระเจ้าสุโธทนะทรงดีพระทัยมากเพราะคิดว่าตอนนี้เจ้าชายคงไม่คิดออกบวชแล้วพระโอรสองค์น้อยได้รับพระนามว่าพระราหุลซึ่งแปลได้ว่าบ่วงหรือเครื่องผูกพันบางคนฟังแล้วอาจรู้สึกเศร้าแต่แท้จริงเจ้าชายทรงรักลูกมากเพียงแต่พระองค์เริ่มเข้าใจว่าความรักเองก็เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ยึดติดและหวาดกลัวการสูญเสียความสุขที่ไม่ยั่งยืนคืนนั้นพระราชาจัดงานรื่นเริงครั้งใหญ่มีทั้งเสียงดนตรีนางรำอาหารหรูหราและการเฉลิมฉลองตลอดทั้งคืนทุกคนพยายามทำให้เจ้าชายมีความสุขแต่ระหว่างที่ผู้คนกำลังหัวเราะเจ้าชายกลับนั่งเงียบพระองค์มองดูเหล่านางรำที่กำลังเต้นอย่างสนุกสนานแล้วจู่ๆก็เกิดความคิดขึ้นว่าตอนนี้พวกเขาดูงดงามแต่วันหนึ่งทุกคนก็ต้องแก่ต้องเจ็บและต้องตายทันใดนั้นความสนุกทั้งหมดก็เหมือนหายไปจากสายตาเหลือเพียงความจริงของชีวิตที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆคืนที่ตัดสินใจดึกมากแล้วผู้คนในวังต่างหลับไหลเสียงดนตรีเงียบลงเหลือเพียงแสงจันทร์สลัวๆเจ้าชายสิทธัตถะเดินช้าๆไปยังห้องบรรทมภายในห้องนั้นพระนางพิมพากำลังกอดลูกน้อยหลับอยู่ภาพนั้นอบอุ่นเหลือเกินพระองค์ยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งหัวใจเต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวดในเวลาเดียวกันมีเรื่องเล่าว่าเจ้าชายอยากอุ้มพระราหุลเป็นครั้งสุดท้ายแต่อีกใจก็กลัวว่าหากพระนางพิมพาตื่นขึ้นมาพระองค์อาจไม่มีแรงจากไปดังนั้นเจ้าชายจึงได้แต่มองลูกและภรรยาอย่างเงียบงันก่อนหันหลังเดินออกจากห้องช้าๆโดยไม่มีใครรู้ว่านี่คือคืนสุดท้ายที่พระองค์จะใช้ชีวิตในฐานะเจ้าชายม้ากันทกะและสหายผู้ซื่อสัตย์เจ้าชายเรียกสารถีคนสนิทชื่อนายชันนะให้เตรียมม้าคู่ใจชื่อม้ากันทกะคืนนั้นเงียบมากท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์นำทางเจ้าชายขึ้นม้าแล้วหันกลับมามองพระราชวังเป็นครั้งสุดท้ายสถานที่ที่พระองค์เติบโตมาสถานที่ที่เต็มไปด้วยความรักแต่ก็เป็นสถานที่ที่มิอาจให้คำตอบเรื่องความทุกข์แก่พระองค์ได้จากนั้นม้ากันทกะก็ค่อยๆพาเจ้าชายออกจากวังช้าเงียบและเดียวดายการเดินทางครั้งสำคัญที่สุดระหว่างทางไม่มีเสียงดนตรีไม่มีขบวนทหารไม่มีผู้คนสรรเสริญมีเพียงชายคนหนึ่ง
ที่กำลังออกเดินทางเพื่อตามหาความจริงไม่ใช่เพื่ออำนาจไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงแต่เพื่อค้นหาวิธีดับทุกข์ให้มนุษย์ทั้งโลกยิ่งม้าเดินไกลออกไปเท่าไหร่ชีวิตเดิมของเจ้าชายก็ยิ่งห่างออกไปเท่านั้นการสละทุกสิ่งเมื่อเดินทางมาถึงริมแม่น้ำแห่งหนึ่งเจ้าชายตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดพระองค์ถอดเครื่องประดับทั้งหมดออกทั้งมงกุฎสร้อยทองอาภรณ์ราคาแพงสิ่งที่เคยแสดงถึงความเป็นเจ้าชายถูกวางลงทีละชิ้นจากนั้นพระองค์ใช้พระขันตัดพระเกศาด้วยตนเองนี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่มันคือการประกาศว่าจากนี้ไปพระองค์จะไม่ใช้ชีวิตเพื่อความสุขส่วนตัวอีกแล้วแต่จะใช้ชีวิตเพื่อค้นหาความจริงของโลกน้ำตาของนายชันนะเมื่อเห็นเจ้าชายตัดพระเกศานายชันนะถึงกับร้องไห้เขาคุกเข่าขอร้องว่าเสด็จกลับเถิดพะยะค่ะทุกคนกำลังรอพระองค์อยู่แต่เจ้าชายตอบกลับอย่างอ่อนโยนว่าเราต้องไปหากเราไม่ค้นหาคำตอบนี้มนุษย์ก็ยังจะคงทุกข์ต่อไปนายชันนะรับเครื่องทรงกลับวังโดยหัวใจแตกสลายส่วนม้ากันทกะมีตำนานเล่าว่าหลังจากส่งเจ้าชายแล้วม้ากันทกะก็เสียใจมากจนตรอมใจเพราะม้ากันทกะรักเจ้าชายยิ่งกว่าใครจากเจ้าชายสู่ผู้แสวงหาเช้าวันนั้นไม่มีเจ้าชายสิทธัตถะอีกต่อไปเหลือเพียงชายคนหนึ่งในผ้าสีหม่นเรียบง่ายผู้ไม่มีทรัพย์สินไม่มีตำแหน่งไม่มีอำนาจแต่มีความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์กำลังจะเริ่มต้นการเดินทางอันยากลำบากเส้นทางที่เต็มไปด้วยความหิวความเหนื่อยและความไม่แน่นอนแต่ปลายทางของเส้นทางนั้นจะนำไปสู่การตรัสรู้และเปลี่ยนชีวิตผู้คนมานานกว่า 2,500 ปีบางครั้งการเดินทางออกจากความสบายอาจเป็นก้าวแรกของการค้นพบความจริงในชีวิตเจ้าชายสิทธัตถะไม่ได้ออกจากวังเพราะเกลียดโลกแต่เพราะพระองค์รักมนุษย์มากพอที่จะออกไปค้นหาวิธีดับทุกข์ให้ทุกคนและในตอนต่อไปชายผู้เคยเป็นเจ้าชายจะเริ่มทดลองทุกวิถีทางทั้งการฝึกสมาธิและการทรมานตนอย่างหนักเพื่อค้นหาคำตอบว่ามนุษย์จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อย่างไรความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตอาจไม่ใช่การเอาชนะคนอื่นแต่คือการกล้าเดินออกจากสิ่งเดิมๆเพื่อค้นหาความจริงของตัวเอง